สวัสดีเป็นไงกันบ้างหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันมาถึงบทที่ 4ซึ่งเป็นเรื่องของ Android Activity ที่เป็น Component สำคัญหนึ่งควรทำความเข้าใจกับมันเนื้อหาของเราก็เริ่มเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆในบทที่ 5 นี้ก็เป็นเรื่องของ Component สำคัญอีกของ Android 2 Component ก็คือ Intent และ Service ที่ในบทที่ 3 เราได้เกริ่นไปบ้างแล้วในบทนี้จะเจาะลึกลงไปถึงรายละเอียดมันอีกมาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะจ๊ะ Intent Component คืออะไร อย่างที่เคยได้เกริ่นไปก่อนหน้านั้นแล้วเกี่ยวกับ Intent ว่าเป็น Messaging Object ที่ใช้ในการ Request Action จาก App Component อื่นหรือ Activity อื่นเพื่อดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งในการใช้งานโดยพื้นฐาน Intent แบ่งออกใช้งานได้ 3 กรณีก็ได้แก่การร้องขอ Start หรือ Query Activity ที่ต้องการให้ทำงานการร้องขอ Start หรือ Query Service ที่ต้องการให้ทำงานและการส่ง Broadcast Message กระจายออกไปในระบบเพื่อให้ส่วนใดส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องรับตอบสนองคือคอมโพเนนต์ที่เกี่ยวข้องเมื่อได้รับ Message ก็ต้องสนองตอบต่อคอมโพเนนต์ไหนที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องสนใจ Response ตรงนั้นเป็นต้นและจากรูปแบบการใช้งานพื้นฐาน 3 กรณีของ Intent จึงสามารถแบ่งประเภทของ Intent ได้ 2 ประเภทก็คือ Explicit Intent และ Implicit Intent เรามาดูในรายละเอียดของแต่ละประเภทกัน Explicit Intent นั้นเป็น Intent ประเภทที่มีการระบุ Component หรือ Class ปลายทางอย่างเจาะจงโดยสามารถ Operate ได้เหมือน HTTP Packet คือมีการระบุ Tool และ Form สามารถบรรจุ Data ได้สามารถบรรจุ Meta Information ได้เช่นดังตัวอย่างในเห็นในรูป Activity A ต้องการสั่ง Call Start Activity ผ่าน Intent ไปยัง Activity B โดยตรงคือขอร้องขอโดยตรงต่อ Activity B ทำงานทันทีเป็นต้นในส่วน Implicit Intent นั้นเป็นประเภทที่ส่ง Intent กระจายไปทั้งระบบผ่าน Android System โดยไม่ได้ระบุ Component หรือ Class อย่างเจาะจงตัวไหนก็ได้โดยกำหนดเงื่อนไขที่มี Action ท้ายและ Category ตรงกับที่ต้องการไว้ก็พอเรียกประเภทนี้อีกอย่างนึงว่าเป็น Intent Filter โดยนำเงื่อนไขข้างต้นไปเปรียบเทียบกับคอนเทนต์ของ Component ต่างๆที่ได้ประกาศไว้ในไฟล์ Manifest ไฟล์ Android manifest.xml ของแอปในอุปกรณ์จากนั้นระบบก็จะทำการ cut activity หรือแอปเสนอต่อ user ให้ user ตัดสินใจเลือกเอาเองว่า activity หรือแอปไหนจะทำงานต่อตัวอย่างของ implicit intent ก็ได้แก่เราต้องการแชร์ภาพที่เพิ่งถ่ายหรืออยู่ในแกลเลอรี่เมื่อเรากดแชร์ตัว Android System ก็จะแสดงแอปต่างๆที่สามารถแชร์ภาพเอาออกมาให้เราเรียงได้เลือกเราก็เลือกว่าจะแชร์ภาพผ่านแอปอะไรแล้วก็กดแอปนั้นหลังจากนั้นก็จะขึ้นอยู่กับแอปนั้นว่าจะเอาภาพที่แชร์ไปนั้นไปทำยังไงในโซเชียลในเมลในคลาวด์หรือในแบบไหนก็แล้วแต่ตามวิธีการของแอปนั้นๆต่อไปเรื่องต่อไปที่เรากล่าวถึงในบทนี้ก็คือ Android Service Component ซึ่งเป็นอีกเรื่อง Component สำคัญที่ต้องกล่าวถึงเรียนรู้มันเพื่อใช้ในประโยชน์ในการเขียนโปรแกรม Service คืออะไร Service ก็คือ Process ที่ทำงานบางอย่างเป็นเวลานานไม่จำเป็นต้องมี UI แสดงให้เห็นตลอดเวลาแต่สื่อสารผ่าน Toast Notification หรือ Pop-up ที่มันลอยอยู่ใน Activity ปัจจุบันและแสดงผ่าน Status Bar สามารถทำงานอยู่ใน Background Service ต่างจาก Activity ตรงที่ว่า Activity สร้างตัวเดิมๆซ้ำได้แต่ Service นั้นสร้างขึ้นมาได้ตัวเดียวและจะสร้างซ้ำไม่ได้แต่จะใช้เรียกกี่ครั้งก็ได้จนกว่าจะถูกหยุดหรือถูกทำลายไป Service Component ก็ได้แก่ตัวอย่างของแอป Music Player ที่แม้กระทั่งย่อหรือปิดแอปไปแล้วก็ยังเล่นเพลงได้การดาวน์โหลดอัปโหลดข้อมูลการคอยฟังหรือ Listen การเปลี่ยนแปลงของข้อมูลเช่น Location GPS การส่งข้อมูลจากเซ็นเซอร์หรือ Message จาก Intent การเก็บ Log Information เป็นต้น
Service Component นั้นมีด้วยกัน 3 ประเภทขึ้นอยู่กับว่าจะพัฒนากำหนดไว้แบบไหนประเภทแรกเขาเรียกว่า Background Service เป็นเซอร์วิสประเภทพื้นฐานที่สุดของเซอร์วิสที่ทำงานโดยไม่มีการแสดงผลหรือแจ้งให้ทราบเลยเหมาะกับงานที่ต้องใช้เวลานานๆแต่ไม่จำเป็นต้องแสดง User เห็นว่ากำลังทำงานอยู่หรือเสร็จไปแล้ว Foreground Service เป็นเซอร์วิสที่ทำงานบางอย่างเป็นเวลานานๆและจะแสดงการทำงานหรือแจ้งให้เตือนแก่ User ให้เห็นใน Toast Notification หรือ Pop-up ที่รออยู่เหนือ Active ปัจจุบันผ่าน Status Bar เซอร์วิสอีกประเภทหนึ่งคือเรียกว่า Bound Service เป็นเซอร์วิสที่ทำงานโดยสามารถรับส่งข้อมูลระหว่างคอมโพเนนต์ที่เรียกใช้งานเซอร์วิสได้ตลอดเวลาที่เซอร์วิสทำงานโดยมีตัวกลางสื่อสารทั้งสองฝั่งที่เรียกว่า iBuilder เซอร์วิสประเภทนี้จะทำงานได้นานเท่าที่คอมโพเนนต์นั้นยังทำงานอยู่เรายังสามารถแบ่งเซอร์วิสตามประเภทของการเรียกใช้ได้อีกประเภทแรกก็คือ Started Service คือเซอร์วิสที่ถูกสร้างโดย Call Start Service ซึ่งเซอร์วิสแบบ Background กับ Foreground จะใช้คำสั่งนี้สร้างถือว่าเป็นเซอร์วิสธรรมดาเมื่อต้องการหยุดทำงานก็สั่งเรียกโดย Call Stop Service หรือ Call Stop Cell ประเภทต่อมาก็คือ Bound Service เป็นเซอร์วิสที่ถูกสร้างโดยการ call by service คือถูกเรียกโดย activity อื่นให้ทำงานเมื่อต้องการให้หยุดทำงานก็สั่งเรียกโดย call unbind service เท่านั้นซึ่งเซอร์วิสทั้งสองประเภทมีวัฏจักรชีวิตของมันเหมือนกันเหมือนแอปเหมือน activity โดยที่เซอร์วิสมีช่วง entire lifetime เกิดขึ้นตั้งแต่การถูก call on create ไปจนถึงการ call on destroyและมีช่วง Active Lifetime ถ้าเป็น Started Service ก็ตั้งแต่ Call on Start Command แล้วทำงาน Active ไปจนจบ Entire Lifetime ของมันแต่ถ้าเป็น Bound Service ก็จะมีช่วง Active Lifetime ตั้งแต่ Call on By และทำงาน Active ไปจน Call on Unbind ก็ยังไม่หมดเรายังสามารถแบ่ง Service ออกมาตามคลาสที่ใช้ Extend มันออกมาก็แบ่งเป็น Service ที่ extend มาจาก class Service ซึ่งเป็น base class ของ Service ทั้งหมดโดยการทำงานมันทำงานในแบบ Main Thread และถ้าต้องการทำงานนานๆก็ควรสร้างให้เป็นแบบ Background Thread แทนลักษณะการทำงานของ Service ประเภทนี้ทำงานแบบ Parallel คือเมื่อสั่งทำงานหลายๆครั้งก็จะทำงานพร้อมๆกันอันไหนใช้เวลาน้อยก็ทำเสร็จก่อน Service อีกประเภทหนึ่งก็คือService ที่ extend มาจาก Class Intent Service ซึ่งเป็น subclass ของ Service โดยการทำงานมันสามารถสร้างทำงานบน Worker Thread ได้ทันทีไม่ต้องเสียเวลาสร้าง Background Thread ให้ลักษณะการทำงานของ Service ประเภทนี้ทำงานแบบ Queue คือเมื่อสั่งทำงานหลายๆครั้งก็ทำงานพร้อมๆกันแต่ก็จะทำงานตัวแรกสุดจนเสร็จแล้วค่อยทำงานอื่นต่อไปเห็นไหมว่าประเภทของ Service มันมีเยอะมากแล้วทีนี้เราจะดูได้ยังไงเมื่อ Service มีหลายแบบเราจะต้องใช้ Service แบบไหนเหมาะกับงานก็พอจะมีหลักอยู่ว่าพิจารณาก่อนว่า Service ที่จะสร้างเป็นแบบไหนเป็นแบบ Background Service หรือเป็นแบบ Foreground Service หรือ Bound Service พอรู้ว่าต้องเป็นแบบไหนจากนั้นก็ค่อยพิจารณาต่อว่าจะเรียกใช้งานทำงานแบบไหนเช่นทำงานแบบ Parallel หรือทำงานแบบ Queue พอรู้ว่าต้องทำงานแบบไหนสุดท้ายก็ค่อยพิจารณาต่ออีกว่าจะสร้าง Service ที่ extend ด้วย class อะไรเช่น class Service ก็คือ class ตัวพ่อของ class หรือ class Intent Service ที่เป็น subclass ก็พอจะรู้หลักอยู่แล้วใช่ไหมต่อมาเรามาดูเรื่องการสั่ง Start Stop Service เราก็สามารถสั่ง Start Service โดยเรียกผ่านด้วย Intent คือทำการเรียกเหมือน Activity นั่นแหละและเมื่อเรียกใช้ Service ไปมันก็จะยังคงทำงานต่อไปเรื่อยๆแม้ว่า Activity นั้นในหน้าจอจะจบไปแล้วแต่ Service ก็ยังทำงานต่อไปของมันจนจบและทำลายตัวเองแต่บางครั้งที่เซอร์วิสทำงานของมันต่อเนื่องเป็นเวลานานไม่จบจนเราต้องจัดการสั่ง Stop Service โดยการสั่ง
ปิดเซอร์วิสเพื่อที่จะไม่ให้มันบริโภคทรัพยากรเครื่องไปมากกว่านี้เช่นเปิด Wi-Fi ทิ้งไว้เปิด GPS ทิ้งไว้นานเกินไปจนกินแบตเตอรี่ซึ่งก็ต้องเช็คดูว่าสั่งปิดเรียบร้อยหรือยังเป็นไงกันเนื้อหาในบทนี้มันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆว่าด้วยเรื่องของ Intent กับ Service Component กันล้วนๆเพราะเป็น Component สำคัญที่ต้องทำความเข้าใจและเมื่อเรามีเวลาควรศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่าเพิ่งมึนไปกับมันหรือเบื่อไปกับมันซะก่อนแล้วเราจะกลับมาพร้อมกันในครั้งหน้าส่วนจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันต่อได้ที่นี่สวัสดีจ้า